หน้าธรรมชาติกุ้งสุธีราชไม่ศัลยกรรมกลัวคนจำไม่ได้เผยวงลิเกต้องปรับตัวเอาใจคนรุ่นใหม่ลิเกไม่หายสาบสูญกุ้งสุธีราชได้ปรับรูปแบบวงลิเกผสมผสานกับคอนเสิร์ตเพื่อเอาใจคนรุ่นใหม่บอกทุกวันนี้ปั้นพระนางรุ่นใหม่ดึงวัยรุ่นมาดูลิเกได้มากขึ้นจะเต็มเปลี่ยนฉากลิเกเป็นแบบจอ LED ส่วนตนก็ยังเล่นหน้าเวทีกับน้องสาวการบริหารตนต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยเพื่อรักษาลิเกเอาไว้พ่อยกแม่ยกเดี๋ยวนี้ก็มีอายุน้อยลงถือว่าประสบความสำเร็จกับการปรับรูปแบบขอบคุณคนชมยิ่งแก่ยิ่งหล่อบอกใบหน้าธรรมชาติให้มาไม่กล้าจิ้มเข็มหรือพึ่งศัลยกรรมเพราะกลัวใบหน้าเปลี่ยนแล้วคนจำไม่ได้บอกเทคนิคดูแลตัวเองคือเน้นสุขภาพไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่และออกกำลังกายยอมรับมีแวะคลินิกเช็คเครื่องช่วยบ้างแต่ปีละครั้ง2ครั้งตนไม่ได้แอนตี้ศัลยกรรมแต่ไม่เคยคิดลองเพิ่งการผ่าตัดขอโตตามวัยหากอายุมากขึ้นก็ขอให้เป็นหน้าตัวเองดีกว่าเปลี่ยนไปห่างหายงานเพลงไปนานตอนนี้ซบค่ายใหม่บอกเป็นการพูดคุยแบบสัญญาใจเหมือนเป็นนายทุนทำเพลงให้แต่ไม่มีเอกสารสัญญาดีใจแฟนเพลงยังคิดถึงได้ติดตามเพลงซิงเกิลใหม่กว่า20ล้านวิวแล้ว